การขบวนรถโดยเฉพาะที่มองของเราของท่านท่านเป็นรองการขบวนรถที่ต้องส่งให้เราขบวนรถที่ทางการนำขึ้นไปเป็นขบวนรถท้องถิ่นที่48แต่เป็นการจัดการโปรโมชั่นในตัวการแข่งขันครับ